เริ่มเงียบเลยเริ่มเงียบแล้วยาวๆครับวิวพาโนรามาครับตอนนี้ถือว่าได้เก็บภาพสวยๆให้เพื่อนได้ดูกันทุกคนนะครับสำหรับผมนะครับตรงนี้คือวิวที่สวยที่สุดในเมืองไทยครับวันนี้เป็นวันที่ผมได้ภูมิใจมากที่สุดเลยบ้านเราเนี่ยยังทำมานั่นมีเพื่อนนี่เฮ้ยซ้ายมือสุดหาดปะการังเงียบไปเลยครับตอนนี้เป็นการดวลระหว่างนางทองกับบางเนียงนะครับโอ้ยเฮ้ยงานตรงนี้เป็นภาพที่น่าภูมิใจมากที่สุดในห้างนี่กำลังจะตบไปรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามนะครับโอ้สวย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 ตอนนี้เป็นการดวลระหว่าง2หาดครับหาดคึกคักและหาดนางทองนะครับบางเนียงคึกคักนางทอง3หาดครับยิงกันรัวๆครับยิงกันรัวๆแล้วครับตอนนี้นี่ครับไอตัวนี้ยิงรัวแล้วครับเริ่มจะหมดแล้วครับนี่ครับยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับนี่นี่ตอนนี้นางทองสงบเงียบไปแล้วครับนางทองแพ้แล้วครับขวามือ